สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูแสนอร่อยที่มีชื่อว่าคานาเป้พริกเผาหมูหยองทรงเครื่องซึ่งเป็นเมนูที่มาจากหนังสือการ์ตูนโปเม่ภาค 1 เล่ม 5วิญญาณจอมวุ่นกับคานาเป้แห่งวันวานเมนูนี้เป็นเมนูทานเล่นแสนอร่อยที่ทำได้ง่ายๆเพียงแค่มีวัตถุดิบดังนี้ขนมปังแครกเกอร์พริกเผามายองเนสหมูหยองผักกาดหอมต้นหอมแครอทและสาหร่ายญี่ปุ่นพร้อมแล้วก็มาเริ่มขั้นตอนที่ 1 กันเลยหั่นแครอทต้นหอมและตัดสาหร่ายเอาไว้ตกแต่งหน้าตาเริ่มจากการหั่นต้นหอมค่ะใช้ต้นหอมทั้งหมด1ต้นล้างให้สะอาดจากนั้นก็เอามาหั่นซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้โดยใช้ทั้งส่วนใบแล้วก็ส่วนต้นเลยนะคะหั่นต้นหอมแล้วต่อมาก็มาหั่นแครอทกันหั่นแครอทออกมาเป็นแว่นหนาประมาณ3มิลแล้วเอามาหั่นให้เป็นเส้นเล็กๆความหนาประมาณ3มิลเช่นกันจากนั้นก็เอามาหั่นซอยอีกครั้งให้เป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆหั่นเอาไว้ให้ได้ปริมาณประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะหั่นเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บรวมกับต้นหอมไว้ก่อนระหว่างนั้นเราก็จะมาตัดสาหร่ายเอาไว้ตกแต่งหน้ากันก่อนอื่นตัดสาหร่ายออกมาเป็นวงกลมเล็กๆ3วงแบบนี้ค่ะตัดสาหร่ายเส้นบาง4เส้นทำเป็นหนวดแล้วก็ตัด3เส้นสั้นๆเอาไว้ทำเป็นลายทำไว้หลายๆแบบตามที่ชอบได้เลยค่ะเข้าสู่ขั้นตอนที่2ผสมหมูหยองเข้ากับต้นหอมแครอทและปรุงรสให้อร่อยด้วยมายองเนสเริ่มด้วยใช้หมูหยองกรอบๆหอมอร่อยประมาณครึ่งถ้วยผสมเข้ากับแครอทและต้นหอมที่เราหั่นเอาไว้ในขั้นตอนแรกแล้วก็ปรุงรสด้วยมายองเนสหรือว่าจะเป็นน้ำสลัดก็ได้ค่ะใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะแล้วก็ค่อยๆคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดจนเข้ากันดีก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่2เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นคานาเป้กันต่อเลยเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3ทาพริกเผาบนแครกเกอร์ใส่ผักกาดหอมแล้วก็หมูหยองที่ปรุงรสเอาไว้แครกเกอร์ที่ใช้เป็นรสเค็มหรือรสชีสจะยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นทาพริกเผาลงบนหน้าแครกเกอร์ให้ทั่วพริกเผามีอยู่หลายสูตรถ้าไม่ทานเผ็ดก็ให้เลือกสูตรที่ไม่เผ็ดนะคะวางผักกาดหอมทับลงไปบนหน้าพริกเผาที่ทาไว้แล้วก็ใส่หมูหยองน้ำสลัดที่เราปรุงรสเอาไว้โดยการใช้ช้อนค่อยๆปั้นจนเป็นก้อนกลมจากนั้นตกแต่งหน้าตาด้วยสาหร่ายที่เราทำเอาไว้ในขั้นตอนแรกโดยเริ่มจากการติดตาก่อนเพราะว่าจะช่วยให้เราสามารถกะระยะของการติดส่วนอื่นๆของหน้าง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะคราวนี้เราตกแต่งคานาเป้หมูหยองเป็นรูปคุณเสือน้อยแต่ถ้าน้องๆมีไอเดียอื่นน่ารักก็สามารถตกแต่งหน้าตาคานาเป้ของน้องๆให้เป็นไป